เจ้าของเขามาบอกว่านาฬิกาไม่เดินเปลี่ยนฐานหลายรอบแล้วมันก็ไม่เดินนาฬิกาอีเกียวินเทจมันไม่เดินต้องลองแกะดูครับว่ามันจะซ่อมได้หรือเปล่ามาลองดูกันครับอันดับแรกก็ขันน็อตออก3ตัวนะครับทางด้านหลังเสร็จแล้วก็เปิดฝาครอบออกนะครับจะมีรังถ่านอยู่ด้านหน้าสุดพอดึงรังถ่านออกมาอ้าวสายไฟสีดำมันหลุดออกมาจากรังถ่านนะครับมันน่าจะบัดกรีไม่ดีบางครั้งการบัดกรีที่โลหะเนี่ยถ้าใช้ความร้อนไม่พอมันก็จะหลุดง่ายสายสีดำที่หลุดออกมานี่คือหลุดมาทั้งตะกั่วบัดกรีเลยนะครับเดี๋ยวมาลองกันดูครับว่าถ้าต่อสายไฟให้ครบวงจรแล้วนาฬิกามันทำงานหรือเปล่าถ้าทำงานก็งานนี้จบง่ายครับเดี๋ยวจะลองตั้งนาฬิกาปลุกดูว่ามันจะปลุกหรือเปล่านะครับมันตีครับเสียงกระดิ่งดังแสดงว่าอาการเสียวันนี้ก็แค่สายไฟหลุดออกจากรังถ่านนะครับอันดับแรกใช้คัตเตอร์ขูดตรงโลหะที่รังถ่านให้มันมีรอยขรุขระหน่อยหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็บัดกรีตะกั่วเข้าไปแล้วก็เอาหัวแล้งให้ความร้อนตรงสายไฟด้วยนะครับตะกั่วเก่าบางทีมันจะติดยากให้ความร้อนสักพักหนึ่งแล้วบัดกรีเข้าไปมันจะได้ง่ายหน่อยครับหลังจากบัดกรีไปแล้วก็ลองดึงดูนะครับลองเขี่ยดูว่ามันหลุดหรือเปล่าถ้ามันหลุดจะได้บัดกรีใหม่ให้ดีกว่าเดิมนะครับแต่ในเคสนี้ไม่หลุดแล้วลองใส่ถ่านอีกรอบหนึ่งครับเพื่อความชัวร์โอเคไม่มีอะไรมากแล้วครับเอารังถ่านประกอบกลับเข้าไปครับใส่รังถ่านเข้าไปปิดฝาครอบแล้วก็ขันน็อตครับเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวตั้งนาฬิกาซะหน่อยตอนนี้3:06 นาทีแล้วก่อนไปส่งคืนเจ้าของขอลองอีกรอบหนึ่งครับตั้งนาฬิกาปลุกมาตีเหมือนเดิมครับสำหรับวันนี้ก็คลิปสั้นๆนะครับเอามาแชร์มาทำให้ดูกันหากชอบเพื่อนๆรบกวนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ